เด็กหนุ่มคืนร่างกลับเป็นพญาครุฑกางปีกทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็วเกิดพายุโหมกระหน่ำทั่วทั้งเมืองทันทีที่ได้เห็นนางกากีพญาครุฑก็พุ่งตรงเข้าไปตะคุบตัวนางโผบินกลับไปที่วิมานฉิมพีณชายป่าหิมพานต์เพื่อเก็บเอาไว้เชยชมแต่เพียงผู้เดียวครับสวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับหากพูดถึงนางกากีเนี่ยนะครับชื่อของนางถูกใช้สื่อถึงหญิงสาวที่มีหลายผัวมานานแสนนานแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเมื่อเราได้มองย้อนไปถึงเรื่องราวในชีวิตของนางกากีอีกครั้งนางอาจไม่ได้เลวร้ายเหมือนกับที่คนสมัยก่อนมองก็ได้นะครับสาวงามที่โดนพญาครุฑฉุดไปเป็นเมียและกลายเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางอันแสนเลวร้ายชีวิตของนางกากีจะเป็นยังไงน่าตื่นเต้นแค่ไหนแล้วมุมมองของเราที่มีต่อนางกากีจะเปลี่ยนไปไหมเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับผมแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปของช่องดูดิแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับทุกคนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่เนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกคนนั่นเองครับส่วนถ้าหากใครไม่อยากจะเห็นคำบรรยายของคลิปก็มองหาสัญลักษณ์รูปตัว C 2 ตัวแล้วก็กดปิดการแสดงคำบรรยายได้เลยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผมเมื่อครั้งที่โลกสวรรค์โลกมนุษย์และโลกบาดาลยังคงเชื่อมถึงกันอยู่นั้นมีกษัตริย์ผู้แก่ชราคนหนึ่งครับนามว่าพระเจ้าพมทัตปกครองเมืองชื่อพาราณสีแม้ว่าเขาเนี่ยจะแก่ชรามากๆแล้วแต่พระเจ้าพมทัตกลับมีมเหสีที่ยังสาวยังสวยเธอมีนามว่ากากีเป็นยอดหญิงที่มีความงามเลื่องลือไปทั่วทั้ง3โลกกลิ่นกายของนางเนี่ยหอมยิ่งกว่าหมู่มวลดอกไม้ทั้งปวงหากชายใดได้เข้าใกล้นางกลิ่นกายของนางกากีก็จะติดตัวผู้นั้นไปนานถึง7 คืนกลิ่นถึงจะจางหายไปพระเจ้าพมทัตเนี่ยจึงค่อนข้างที่จะรักและหวงแหนนางกากีเป็นอย่างมากไม่ค่อยให้ใครได้เชยชมนางเลยล่ะครับพระเจ้าพมทัตนั้นนะครับโปรดปรานการเล่นสกาเป็นที่สุดมันเป็นเกมพนันทอยลูกเต๋าแล้วก็เดินหมากบนกระดานที่พวกเทวดาและกษัตริย์เนี่ยเขาเล่นกันซึ่งห่างจากเมืองพาราณสีไปอีกนิดนึงก็จะเป็นที่ตั้งของมหานาทีสีทันดรห่วงน้ำกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาที่ล้อมรอบเขาไกรลาดเอาไว้และตรงบริเวณเชิงเขาไกรลาดนั่นเองแหละครับจะมีต้นงิ้วขนาดใหญ่ที่บนยอดของต้นงิ้วคือวิมานฉิมพลีที่อยู่ของพญาครุฑครับซึ่งพญาครุฑเนี่ยก็โปรดปรานการเล่นสกามากๆเหมือนกันกับพระเจ้าพมทัตโดยในทุกๆ7 วันพญาครุฑจะบินข้ามมหานาทีสีทันดรมาที่เมืองพาราณสีแล้วแอบแปลงกายเป็นมานพหนุ่มรูปงามเดินเข้าไปเล่นสกากับพระเจ้าพมทัตในวังหลวงซึ่งก็มีอยู่วันหนึ่งครับพระเจ้าพมทัตเนี่ยกำลังเล่นสกากับหนุ่มแปลกหน้าอย่างเพลิดเพลินจนเลยเวลานัดหมายที่ตนเองเนี่ยจะต้องไปหานางกากีที่ตำหนักนางกากีที่คอยอยู่นานจึงสอบถามกับนางกำนันว่าพระเจ้าพมทัตเนี่ยไปไหนทำไมยังไม่มาหานางพวกนางกำนันเนี่ยก็ตอบเลยครับว่าพระเจ้าพมทัตกำลังเล่นสกากับมานพหนุ่มรูปงามซึ่งเป็นหนุ่มที่หล่อเหลาราวกับเทพบุตรพร้อมกับบรรยายสรรพคุณของหนุ่มผู้นี้จนนางกากีเนี่ยนึกอยากจะเห็นเลยนะครับนางกากีจึงออกจากตำหนักแล้วไปยืนแอบมองอยู่ที่ประตูสอดสายตามองหาชายที่พวกนางกำนันพูดถึงซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่มานพหนุ่มละสายตาออกจากกระดานสกาแล้วหันมาทางประตูพอดีทันใดนั้นเองแหละครับทั้งคู่ก็ได้สบตากันโดยบังเอิญต่างคนต่างเกิดอาการรุ่มร้อนเหมือนโดนสอนรักปักเข้ากลางอกทำให้รู้สึกหวั่นไหวขึ้นมาแต่นางกากีเนี่ยสำนึกตัวได้ว่าตนเองคือภรรยาของพระเจ้าพมทัตนางจึงรีบตัดใจแล้วเดินกลับไปที่ตำหนักของตนตามเดิมทิ้งให้ฝ่ายพญาครุฑรุ่มร้อนใจจนไม่มีสมาธิเล่นสกาเหมือนตอนแรกจนพระเจ้าพมทัตเนี่ยต้องเอ่ยทักขึ้นมาว่าท
ทำไมจู่ๆท่านถึงดูแปลกไปพญาครุฑจึงรีบตอบกบเกลื่อนทันทีแล้วบอกว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยจะขอกลับไปพักผ่อนก่อนอีก7 วันเนี่ยค่อยมาดวลสกากันใหม่อีกรอบซึ่งพระเจ้าพมทัตเองเนี่ยก็เห็นว่ามันเลยเวลาที่นัดหมายกับมเหสีของตนมาสักพักแล้วจึงอนุญาตให้มานพหนุ่มกลับไปก่อนมานพหนุ่มรีบลุกขึ้นแล้วเดินออกไปนอกพระราชวังทันทีตรงเข้าไปหลบที่ต้นไทรใหญ่แล้วคืนร่างกลับเป็นพญาครุฑกระโดดทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากลางปีกอันมโหฬารบดบังแสงอาทิตย์จนมืดมิดไปทั้งเมืองการสยายปีกของพญาครุฑเนี่ยทำให้เกิดพายุรุนแรงมากๆปั่นป่วนไปทั่วทั้งเมืองพาราณสีเลยนะครับผู้คนเนี่ยสับสนโอลหม่านวิ่งวุ่นไปทั่วเพราะไม่รู้ว่าเกิดอาเพศอะไรขึ้นนาทีนั้นเองแหละครับพญาครุฑก็ใช้สายตาอันแหลมคมของเขามองหานางกากีจนพบว่านางเนี่ยอยู่ในปราสาทพญาครุฑบินโฉบไปหานางกากีด้วยความเร็วสูงแล้วตะคุบเอาร่างของนางโผบินข้ามมหานาทีสีทันดรกลับไปที่วิมานฉิมพีณเชิงเขาหิมพานต์อย่างรวดเร็วครับซึ่งนางกากีเนี่ยตกใจจนหมดสติไปเลยนะครับผมมารู้ตัวอีกทีเนี่ยก็พบว่าตัวเองกำลังอยู่ในวิมานฉิมพลีกับพญาครุฑแล้วตอนนี้เนี่ยนางเหมือนลูกไก่ในกำมือจะหนีไปไหนก็คงไม่รอดสุดท้ายนะครับก็ต้องตกเป็นชายาของพญาครุฑด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับครับผมด้านเมืองพาราณสีเนี่ยนะครับหลังจากที่เหตุการณ์วิปริตผ่านพ้นไปพระเจ้าพมทัตจึงได้ทราบว่านางกากีมเหสีสุดรักของตนหายตัวไปจึงสั่งให้มหาดเล็กระดมกำลังออกค้นหาทั่วทั้งเมืองแต่ก็ไม่พบแม้แต่รอยเท้าพระเจ้าพมทัตเนี่ยเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากจนแทบจะเป็นบ้าไปเลยนะครับผมเขาเลยออกเดินทางไปปรึกษากับคนทันที่ชื่อว่านาตะกุเวนซึ่งพวกคนทันเนี่ยก็จะมีอิทธิฤทธิ์เหนือคนทั่วไปอยู่นะครับผมนาตะกุเวนเนี่ยแจ้งกับพระเจ้าพมทัตว่าเขาได้เห็นพญาครุฑบินอยู่เหนือท้องฟ้าของเมืองพาราณสีในวันที่เกิดเหตุอาเพศและสงสัยว่าชายหนุ่มรูปงามที่มาเล่นสกากับพระเจ้าพมทัตนั้นอาจจะเป็นพญาครุฑแปลงกายมานาตะกุเวนจึงอาสาว่าจะสืบเรื่องนี้ให้และจะพานางกากีกลับมาคืนให้แก่พระเจ้าพมทัตโดยเร็วที่สุดส่วนฝ่ายพญาครุฑนั้นนะครับเมื่อเขาได้เชยชมนางกากีแล้วก็เกิดความลุ่มหลงเป็นอย่างมากอยากจะกอดจะหอมนางกากีตลอดเวลาไม่อยากจะออกไปไหนเลยนะครับแต่ทว่ามันได้ครบกำหนดเวลา7 วันที่จะต้องกลับไปเล่นสกาตามที่นัดหมายไว้กับพระเจ้าพมทัตแล้วซึ่งถ้าหากไม่ไปตามนัดเนี่ยตนเองก็อาจจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนที่ลักพาตัวมเหสีของพระเจ้าพมทัตไปก็ได้พญาครุฑจึงต้องยอมออกจากวิมานฉิมพลีแต่ว่าเขาเนี่ยได้ร่ายมนต์ปกป้องวิมานฉิมพลีเอาไว้เพื่อไม่ให้ใครสามารถเข้ามายนโฉมนางกากีได้ก่อนจะหักใจกางปีกโผบินออกจากวิมานฉิมพลีข้ามมหานาทีสีทันดรมายังเมืองพาราณสีแล้วก็แปลงร่างเป็นมานพหนุ่มรูปงามเดินเข้าไปเล่นสกากับพระเจ้าพมทัตตามปกติแต่การเล่นสกาครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาครับเพราะพระเจ้าพมทัตเองก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะเล่นฝ่ายพญาครุฑเนี่ยก็คอยเอาแต่หวาดระแวงกลัวว่าจะเผลอทำพิรุธให้คนอื่นเขาจับได้ว่าตนเองเนี่ยแหละเป็นผู้ลักพาเมียเขาไปทำให้การเล่นสกาในคราวนี้จบลงไวกว่าปกติมากๆมานพหนุ่มเนี่ยรีบเดินออกจากวังทันทีเลยนะครับรีบเดินไปซ่อนตัวยังต้นไทรใหญ่แล้วก็คืนร่างกลับเป็นพญาครุฑซึ่งขณะนั้นเองแหละครับคนทันชื่อนาตะกุเวนก็ได้แอบติดตามพญาครุฑมาด้วยเมื่อนาตะกุเวนรู้ความจริงว่ามานพหนุ่มที่มาเล่นสกากับพระเจ้าพมทัตแท้ที่จริงแล้วเขาคือพญาครุฑนาตะกุเวนจึงรีบแปลงร่างเป็นตัวไรฝุ่นแอบเข้าไปแทรกตัวอยู่ในขนปีกของพญาครุฑแล้วก็ติดตามพญาครุฑไปจนถึงวิมานฉิมพลีเลยล่ะครับ
เมื่อพญาครุฑกลับมาถึงวิมานของตนเองเขาก็ไม่รีรอครับรีบเข้าไปเล้าโลมนางกากีให้หายคิดถึงส่วนนาฏกูเวนเนี่ยก็รีบไปหาที่ซ่อนตัวภายในวิมานแห่งนั้นแล้วก็แอบดูเหตุการณ์อยู่ภายในห้องตลอดเวลาจนเมื่อถึงเวลาที่พญาครุฑเนี่ยจะต้องออกไปหาอาหารนอกวิมานฉิมพลีและจะต้องทิ้งนางกากีเอาไว้เพียงลำพังนาฏกูเวนก็ออกจากที่ซ่อนแล้วคืนร่างเดิมรีบเข้าไปบอกกับนางกากีว่าพระเจ้าพมทัตให้มานำตัวนางกลับไปแต่จะต้องรอเวลาแล้วก็คิดหาหนทางซะก่อนเพราะไม่มีใครสามารถข้ามมหานาทีสีทันดรไปได้นอกจากพญาครุฑเท่านั้นนางกากีเนี่ยก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่มีคนมาช่วยพากลับคืนสู่บ้านเมืองแต่อีกใจหนึ่งเนี่ยนางก็รู้สึกระอายใจครับผมเพราะตอนนี้นางได้ตกเป็นชายาของพญาครุฑแล้วถ้าหากพระเจ้าพมทัตรู้เรื่องเข้าก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าพมทัตเนี่ยจะยังรักนางเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่พอนาฏกูเวนเห็นนางกากีมีอาการลังเลเขาก็เริ่มวิตกกังวลครับเพราะถ้าหากนางกากีไม่อยากจะกลับเมืองพาราณสีแล้วนำเอาเรื่องที่ตนแอบเข้ามาในวิมานฉิมพลีไปฟ้องพญาครุฑให้ทราบมีหวังโดนพญาครุฑฆ่าทิ้งแน่นอนเขาจึงออกอุบายหลอกนางกากีว่าที่ตนเองตามมาถึงที่นี่เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าอยากจะพานางกากีกลับไปหาพระเจ้าพมทัตหรอกแต่เป็นเพราะว่าตนเองเนี่ยแหละหลงรักนางกากีมานานแล้วและคิดถึงนางอยู่ทุกวันถ้าหากนางกากียอมเป็นเมียของนาฏกูเวนเขาจะไม่เอาเรื่องที่นางกากีตกเป็นเมียของพญาครุฑไปบอกให้พระเจ้าพมทัตได้ทราบแน่นอนแต่พอนางกากีได้ฟังเนี่ยกลับยิ่งเป็นทุกข์หนักขึ้นไปอีกครับเพราะถูกพญาครุฑลักพาตัวมาแล้วยังโดนคนที่สามีส่งมาช่วยข่มขู่ขอฆ่าปิดปากอีกนาฏกูเวนเนี่ยก็เห็นว่านางกากีดูนิ่งๆไปเขาก็คิดเอาเองว่านางกากีเนี่ยสมยอมแล้วอีกทั้งกลัวว่าพญาครุฑเนี่ยจะกลับมาเขาเลยรีบใช้กำลังขืนใจนางกากีไปอีกคนครับเมื่อได้เชยชมนางกากีแล้วนาฏกูเวนก็ไปหาที่ซ่อนตัวเช่นเดิมกระทั่งครบกำหนด7 วันที่พญาครุฑจะต้องไปเล่นสกาที่เมืองพาราณสีนาฏกูเวนก็แปลงร่างเป็นตัวไรแทรกตัวเข้าไปอยู่ในขนปีกของพญาครุฑเหมือนเดิมแล้วก็อาศัยให้พญาครุฑพากลับไปที่เมืองพาราณสีอย่างปลอดภัยเมื่อมาถึงพระราชวังนาฏกูเวนก็กลัวความผิดที่ตนเองเนี่ยคิดไม่ซื่อกับนางกากีเขาจึงรีบเข้าไปกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้พระเจ้าพมทัตได้ทราบว่าตอนนี้นางกากีเนี่ยอยู่กินหลับนอนกับพญาครุฑที่วิมานฉิมพลีและตอนนี้พญาครุฑก็ได้แปลงกายมาเล่นสกากับท่านนอกจากนี้นะครับนาฏกูเวนยังยอมรับอีกด้วยว่าเขาได้ร่วมรักกับนางกากีเพราะจำเป็นต้องเอาตัวรอดทำให้พระเจ้าพมทัตเนี่ยเสียใจและโกรธแค้นนางกากีกับนาฏกูเวนเป็นอย่างมากแต่ก็ต้องเก็บอาการเอาไว้นะครับเพราะคงมีเพียงแค่นาฏกูเวนเท่านั้นที่พอจะช่วยพานางกากีกลับคืนมาได้พระเจ้าพมทัตเนี่ยออกไปเล่นสกากับพญาครุฑตามปกติส่วนนาฏกูเวนเนี่ยก็พยายามคิดหาวิธีที่จะทำให้พญาครุฑเอานางกากีกลับมาคืนโดยในระหว่างที่พระเจ้าพมทัตกำลังเล่นสกากับพญาครุฑอยู่นั้นนาฏกูเวนก็ได้บรรเลงเพลงพิณพร้อมกับขับกลอนถวายในระหว่างแข่งขันสกาซึ่งเนื้อหาในกลอนนั้นนะครับอธิบายถึงเรื่องราวที่เขาได้ไปเสพสมกับนางกากีภายในวิมานฉิมพลีของพญาครุฑพร้อมทั้งเยาะเย้ยพญาครุฑต่างๆนานาสร้างความเจ็บแค้นใจให้กับพญาครุฑเป็นอย่างมากจนแทบจะคุมอารมณ์ไม่อยู่รีบกล่าวลาพระเจ้าพมทัตแล้วคืนร่างเป็นเทพวิหกบินกลับไปยังวิมานฉิมพลีทันทีพอมาถึงเนี่ยก็ตรงเข้าไปต่อว่านางกากีด้วยความโมโหแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับพญาครุฑก็ไม่อาจทำใจได้จึงหักใจนำเอานางกากีกลับไปคืนพระเจ้าพมทัตในตอนรุ่งเช้าแม้ว่าพระเจ้าพมทัตเนี่ยจะรักนางกากีมากๆแต่เขาก็รู้สึกแค้นมากด้วยเช่นกันพระเจ้าพมทัตจึงสั่งทำโทษนางกากีโดยการสั่งให้ทหารนำนางกากีไปลอยแพทิ้งทะเลปล่อยให้เทวดาฟ้าดินเป็นผู้ตัดสินโทษจ
จะอยู่หรือจะตายก็สุดแท้แต่เวรกรรมของนางครับนางกากีเนี่ยล่องลอยอยู่ท่ามกลางมหาสมุทรผ่านคลื่นและลมฝนมาหลายวันหลายคืนกระทั่งมีเรือสำเภาลำหนึ่งผ่านมาพบทันทีที่นายสำเภาได้เห็นนางกากีเขาก็หลงในรูปโฉมของนางจึงเสนอที่จะรับนางกากีขึ้นเรือไปด้วยแต่จะต้องแลกกับการที่นางกากีเนี่ยต้องยอมเป็นเมียของนายสำเภาซึ่งนางกากีเองก็ไม่มีทางเลือกนะครับถ้าหากไม่ตกลงเนี่ยก็คงต้องลอยเคว้งอยู่กลางทะเลไปจนตายนางเลยจำยอมต้องขึ้นเรือไปอยู่กินกับนายสำเภาอย่างไม่เต็มใจกระทั่งวันหนึ่งครับเรือสำเภาได้แล่นผ่านมาที่ศาลเทพารักษ์เชิงผาแห่งหนึ่งนายสำเภาได้ชวนนางกากีขึ้นฝั่งเพื่อไปบวงสรวงศาลเทพารักษ์ตามธรรมเนียมของชาวเรือแต่บังเอิญมากๆครับเพราะได้มีกลุ่มโจรป่าผ่านมาเห็นนางกากีแล้วก็เกิดความหลงไหลในตัวนางพวกโจรป่าจึงเข้ามาต่อสู้แย่งชิงเอานางกากีไปจากนายสำเภาครับนางกากีก็เลยต้องละหกละเหินกลายไปเป็นเมียของหัวหน้าโจรและไปอาศัยอยู่กลางป่ากลางเขาครับซึ่งพวกโจรป่านั้นนะครับก็มีแต่ผู้ชายเนาะพวกลูกน้องโจรเนี่ยต่างพากันอิจฉาหัวหน้าโจรมากๆที่เก็บเอาสาวงามไว้เชยชมแต่เพียงผู้เดียวเสน่ห์ของนางกากีเนี่ยก็รุนแรงเกินต้านทานครับผมพวกโจรจึงก่อกบฏขึ้นและต่อสู้กันวุ่นวายเพื่อที่จะแย่งชิงตัวนางกากีนางกากีก็อาศัยจังหวะนี้แหละครับวิ่งหนีเข้าไปในป่าจนรอดพ้นจากพวกโจรนางต้องหลงทางอยู่ในป่าเพียงลำพังนานหลายวันเลยนะทุกคนเดินร้องห่มร้องไห้น้อยใจในโชคชะตาที่พาให้นางต้องมาเจอแต่เรื่องเลวร้ายสุดท้ายก็คงต้องตายอยู่ในป่าแห่งนี้ตามลำพังเป็นแน่กระทั่งวันหนึ่งครับนางกากีก็ได้เจอกับท้าวทศวงศ์กษัตริย์ม่ายแห่งอภัยสาลีนครซึ่งเสด็จประพาสป่ามาพบนางกากีพอดีและก็เช่นเคยครับท้าวทศวงศ์ก็หลงไหลในความงามของนางกากีเหมือนกับชายอื่นที่ได้พบนางนั่นแหละครับผมท้าวทศวงศ์เนี่ยได้เอ่ยถามถึงประวัติความเป็นมาของนางกากีว่านางเป็นใครมาจากไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมได้มาเดินอยู่ในป่าเพียงลำพังแบบนี้นางกากีก็นึกอยู่ในใจครับว่าถ้าหากบอกความจริงไปเนี่ยก็คงจะมีแต่คนรังเกียจนางและอาจจะถึงขั้นถูกปล่อยทิ้งเอาไว้ในป่าตามลำพังอีกก็เป็นได้นางจึงจำใจต้องแต่งเรื่องและโกหกท้าวทศวงศ์ไปว่านางเนี่ยชื่อเทพอับสรเกิดในดอกบัวแล้วมีพระฤาษีเก็บมาเลี้ยงไว้แต่พระฤาษีเนี่ยเพิ่งจะละสังขารจากไปนางจึงหมดที่พึ่งไม่รู้จะไปที่ไหนเลยต้องเดินหลงอยู่ในป่าตามลำพังเมื่อท้าวทศวงศ์ได้ฟังดังนั้นก็ดีใจมากครับที่นางเนี่ยยังโสดเลยรับเอานางเนี่ยกลับเข้าไปอยู่ในเมืองด้วยกันพร้อมกับจัดพิธีอภิเษกนางกากีให้เป็นมเหสีอยู่กินร่วมกันในพระราชวังอย่างมีความสุขครับและก็ดูเหมือนว่าชีวิตของนางกากีหญิงสาวรูปงามที่แสนอาภัพกำลังจะหมดเคราะห์กรรมแล้วเนาะแต่เปล่าครับเพราะหลังจากที่พระเจ้าพมทัตสั่งลอยแพนางกากีทิ้งทะเลไปเขาก็เศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากกินไม่ได้นอนไม่หลับจนกระทั่งล้มป่วยและตายจากไปโดยที่ยังไม่ได้มีผู้สืบราชสมบัติบรรดาขุนนางทั้งหลายเนี่ยจึงพร้อมใจกันมอบราชสมบัติให้แก่คนทันที่ชื่อว่านาฏกูเวนให้ครองเมืองพาราณสีต่อกระทั่งนาฏกูเวนเนี่ยได้ทราบข่าวว่านางกากียังไม่ตายและตอนนี้ได้ไปเป็นมเหสีของท้าวทศวงศ์แห่งอภัยสาลีนครทำให้นาฏกูเวนเนี่ยหวนคิดถึงความหลังคิดถึงกลิ่นกายของนางกากีและอยากจะได้นางกลับมาเป็นคู่ครองจึงให้ราชทูตถือพระราชสารไปทวงนางกากีคืนจากท้าวทศวงศ์ซึ่งท้าวทศวงศ์เนี่ยก็ไม่ยอมแน่นอนครับอยู่ดีๆจะมาขอเอาเมียตัวเองไปได้ไงเนาะท้าวทศวงศ์จึงจัดทัพใหญ่เดินหน้าไปท้ารบที่เมืองพาราณสีแต่ทว่ากองทัพของคนธรรมดาเนี่ยคงไม่อาจสู้อิทธิฤทธิ์ของกองทัพคนทันได้ท้าวทศวงศ์จึงถูกสังหารในสนามรบส่วนนางกากีก็ต้องกลับไปเป็นมเหสีแห่งเมืองพาราณสีเช่นเดิม
และอยู่กินกับนาฏกูเวนชูรักที่เคยใช้อุบายข่มขู่เพื่อขืนใจตนแลกกับการพาหนีจากพญาครุฑเมื่อคราวก่อนครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของนางกากีที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย